ถือเป็นงานบุญประจำปีของคลื่นลูกทุ่งมหานคร LTM FM 95 ที่จัดพิธีไหว้ครูและครอบครัวเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจให้กับศิลปินลูกทุ่งตลอดจนนักจัดรายการวิทยุโดยปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 14 แล้วล่ะค่ะโดยมีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนนายเขมทัศน์พลเดชร่วมในพิธีด้วยและนอกจากเหล่าดีเจที่ยกกันมาทั้งคลื่นนำโดยผู้อำนวยการฝ่ายคลื่นลูกทุ่งมหานคร FM 95 วาสุเลิศจันยาปู่โลกเบี้ยวเพชรภัควัตรสลักจิตดวงจันทร์นางฟ้าจุ๊บแจงก็ยังมีนักร้องลูกทุ่งมาร่วมเสริมความเป็นสิริมงคลอย่างคับข้างไม่ว่าจะเป็นเจเน็ตเขียวกล้วยคลองหอยโข่งโจโจ้โดมินัสแล้วก็อีกมากมายค่ะและนอกจากกิจกรรมคืนกำไรแฟนรายการจะแน่นตลอดปีเหมือนเดิมแล้วลูกทุ่งมหานคร LTM FM 95 ยังผุดช่วงรายการน่าสนใจอีกเพียบโดยเฉพาะพุ่มพวงแฟมิลี่เราจะคุยถึงพุ่มพวงตอนมีชีวิตอยู่เพราะว่าทั้งผมเองลูกชายเองหรือน้องสาวเองเป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดในชีวิตพุ่มพวงครับผมก็อบอุ่นมากๆครับแล้วก็ได้อยู่ทั้งน้าทั้งป้าเลยนะครับรู้สึกปลอดภัยครับผมครับโอ้เงียบเลยพี่ไม่ใช่ไม่มีที่ไปเลยมาไม่ครอบครัวประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นแหละประมาณนั้นครับผมนี่ถ้าเกิดว่าฟังเดี๋ยวก็จะมีพี่พึ่งมาด้วยนะคะในช่วงนี้มาพูดคุยหลากหลายเรื่องราวของราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับพุ่มพวงดวงจันทร์ทุกวันเสาร์ต้นเดือนบ่ายโมงถึง5 โมงเย็นอีกด้วยค่ะ